เอ่ยเที่ยวไปไหนวะ ไปกุเลาเปอร์ฮันเตียนค่ะโอเคกองทัพต้องเดินด้วยทองนะคะกินอะไรอยู่เองกินมาม่าไหนอ่ะอันนี้ก็กินลูกชิ้นอันนี้ก็กินถั่วที่มาอะไรวะถั่วเอ้ยไม่ใช่ถั่วอะไรอ่ะไม่ทันเราอ่ะกัวจี้อะไรนะมาม่าเราหิวข้าวกินเลยค่ะกินเลยค่ะนี่คือต้องกินมาม่าเพราะว่านี่นะส่วนอีกคนนึงไม่อยากเข้ากล้องนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดูคนนี้นะคะสวยจ้าดูตัดภาพมาที่คนนี้ยิ้มค่ะเพื่อนเราชอบทำหน้าบูดค่ะตอนนี้กำลังเทรนนิ่งอยู่ค่ะเจอใครก็ยิ้มค่ะโอเคไปกันเลย ตอนนี้อยู่บนรถเดินทางประมาณ6 ชั่วโมงไปเจอกันที่นู่นเลยนะตกใจหมดเลยว่าแพ้แล้วที่ขาวมันลงไปก็ผ่านไปแม่น่ะง่วงนอนถ่ายดีหรอง่วงนอนตื่น8 ชั่วโมงนอนอิ่มมากค่ะนั่งจนอิ่มนี่คนเคลียร์ตังค์ใช่ปะใช่ Video. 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 Bye bye. Welcome to Perhentian Island. Welcome to Perhentian Island. Special customer. Special This customer first case now. Now this 5 dah close. Consider. เ
มาอยู่ข้างหลังนี่ น้ำใสมากน้ำใสแล้วต้องนี่ด้วยMedalya apa? Ni? Hah? Naik kiri. Naik ni. Tangga ni. Naga yang kayu tu. Aku 9 jam. Punya tu ada kat sana. Mau ambil esok ke? Apa? Punya mas. Esok-esok lah. Esok saya tinggal sini ya. อะไรอ่ะมัสอะไรอ่ะ Ini bukan pun. Masih dia sวยมาก Mana ya?ห้องสวยมากมาเราจะมารีวิวห้องกัน อ่ะ สำหรับน้องสองคนค่ะว่าเป็นคู่ มาดูห้องน้ำกันห้องน้ำ มีกระจกด้วยไปเราไปวางของกัน เลยนี่เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนเราไปกินข้าวกันนะ โอเค บ๊ายบาย
เมื่อกี้เราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะ แล้วก็เรา ชุด ก็ เดิมเลยวะ แล้วก็มาชมวิวนั่งฟังเสียง น่า ล ช ม มมากเลยอ่ะดำมาก นั่งฟังเสียงลมแล้วก็กินอาหารเย็นกันค่ะ ดินเนอร์ใต้แสงอะไรอ่ะ คุมไฟ แสงโคมไฟกับเพื่อนสวยๆเพื่อนเรา สวยๆแสดงว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าสวยหรือเปล่าขอ ด้วยนี่สวยสุดอร่อยไหม อร่อยมากอันนี้มันเปิดข้างใน มีคนกินจริงจังมากเฮ้คิวดีๆค่ะคิวรูปหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะทริปวันนี้ สนุกมากค่ะเราเป็นมาสเปชั่วโมงค่ะ ขึ้นเรือก็ตื่นเต้นดี เป็นยังไงบ้างตอนขึ้นเรือเป็นยังไงบ้าง มันเรือขึ้นเรือมันสั่นจ้า มีเสียงนะมีมัสยิดอยู่ทางนู้นด้วยค่ะทางได้ยินเสียง อร่อยไหมคะเพื่อนเรา อร่อยมากมันเป็น กินข้าวอะไรเนี่ย มันเป็นข้าวผัดซีฟู้ดมันมีกุ้งสดกุ้งเขาหวานมากเลย ลองโชว์ใกล้ๆหน่อย เพราะว่าเราเป็นเต็มทะเล อันนี้ ในเกาะอาหารก็จะเป็นอาหารสดๆอาหารทะเลสดๆหวานมากเลย แล้วเพื่อนเราล่ะคะคนอร่อยไหม ยังไม่กินค่ะ อย่าหดค่ะ คนถ่ายบอกว่าอย่าเพิ่งกินให้ถ่ายวิดีโอก่อน โอเค เราจะกินข้าวแล้วนะ เจอกันอีพีต่อไปเลยนะอีพีนี้จบแล้ว ชอบอร่อยไหม พอเจอพรุ่งนี้นะ บ๊ายบายปิดเลย